สวัสดีครับผมหนุ่มอยู่กับช่องหนุ่มสีหมิ่นนะครับวันนี้เราก็จะพาเพื่อนๆไปหาซื้อฟอนต์สวยๆนะครับใน Creative Fabrica นะครับซึ่งก็มีฟอนต์เยอะมากนะครับซึ่งเราเนี่ยสามารถนำฟอนต์ไปออกแบบขายไม่ว่าจะเป็นเสื้อแล้วก็แก้วน้ำหรือเยอะมากครับอ่าไม่ว่าจะออกแบบไปขายในตัว Easy Redbubble เยอะมากครับ วันนี้เราก็จะมาบอกวิธีการสมัครตัว Creative Fabrica ด้วยนะครับ แล้วก็ดูฟอนต์สวยๆด้วยนะครับไปเดี๋ยวเราไปดูกันครับ อันดับแรกให้เราเข้ามาที่เว็บไซต์ตัว Creative Fabrica นะครับ เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่างนะครับอาพอเสร็จแล้วนะครับ ให้เราเลือกที่สมัครสมาชิกปุ่มสีเขียวด้านบนเลยครับขวามือนะครับ เราคลิกเข้าไปเลยนะครับ พอเข้ามาถึงตรงนี้แล้วนะครับเราก็ล็อกเขาก็จะถามว่าเราเนี่ยจะล็อกอินด้วยอะไรบ้างส่วนผมก็จะล็อกอินด้วยตัว Google นะครับก็คือ Gmail ผมนั่นแหละครับแล้วก็ใส่ Gmail ล็อกอินอะไรเข้ามาให้เรียบร้อยนะครับพอใส่อีเมลอะไรเรียบร้อยนะครับเสร็จแล้วก็จะมาที่หน้านี้นะครับผมก็จะเอ่อกดคำว่า Search นะครับเซิร์ชหาเอ่อตัวฟอนต์ที่เราอยากจะได้นะครับเราก็กดค้นหาได้เลยนะครับพอเรากดมาเซิร์ชหามาแล้วนะครับผมก็จะเซิร์ชคำว่าforward dimming ก็คือฟอนต์ตัวนี้เป็นฟอนต์ที่เราอยากจะได้นะครับฟอนต์ตัวนี้ก็จะมีราคาอยู่ที่2เหรียญนะครับแล้วก็จะมีเวลาให้เราเป็นฟรีเนี่ยครับ22ชั่วโมงนะครับแต่ว่าวันนี้เราก็จะซื้อเป็นรายปีไปเลยนะครับให้เรานี่ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับเพื่อนๆที่นึกไม่ออกนะครับว่าเขาจะออกแบบยังไงนะครับนี่ก็ฟอนต์สวยๆก็จะมาออกแบบในตัวเสื้อผ้าแบบนี้นะครับก็จะมีราคาที่แพงมากๆนะครับหรือราคาที่ขึ้นไปอีกทีหนึ่งนะครับก็จะประมาณนี้นะครับฟอนต์นี้ก็มาอีกฟอนต์นะครับเป็นฟอนต์วาเลนไทน์ก็สวยมากๆนะครับฟอนต์เนี้ยโอเคราคาก็อยู่ประมาณ 2-5 เหรียญนะครับ หรือสมัครเป็นรายปีเลยนะครับโหลดได้ทั้งหมดเลยนะครับซึ่งเดี๋ยวก็จะมาบอกกันสมัครอีกทีหนึ่งนะครับเดี๋ยวไปดูตัวออกแบบของฟอนต์นี้นะครับว่าจะสวยไหมนะเดี๋ยวเรามาดูฟอนต์ตัวนี้นะครับที่เขาออกแบบนะครับก็จะเป็นเสื้อนะครับใส่ตัวหนังสือต่างๆนะครับซึ่งก็สวยมากๆนะครับทำให้มีมูลค่ามากขึ้นนะครับโอเคส่วนในตัวรายละเอียดของฟอนต์อยากจะดาวน์โหลดเดี๋ยวผมจะใส่ชื่อฟอนต์ไว้แล้วก็ลิงก์ดาวน์โหลดอยู่ข้างล่างนะครับเผื่อเพื่อนๆอยากจะซื้อฟอนต์นี้มาใช้ในงานของเพื่อนๆนะครับหรือว่าไปทำเสื้อผ้าขายทำแก้วขายทำกระเป๋าขายเยอะมากๆครับเดี๋ยวเราไปดูฟอนต์อื่นๆอีกนะครับอันนี้ก็เป็นฟอนต์ Red Vary State นะครับฟอนต์นะครับสวยมากนะครับตัวนี้อันนี้เดี๋ยวไปดูออกแบบกันเลยนะครับ นี่พอเขาออกแบบมา อันนี้ก็จะเป็นตัวเสื้อนะครับ ก็สวยนะครับออกแบบมาแล้วเนี่ยสามารถทำไปขายได้นะครับเพื่อเป็นไอเดียให้กับเพื่อนๆนะครับอันนี้แนะนำอีกฟอนต์หนึ่งนะครับเป็นฟอนต์ตัว Summer นะครับอันนี้ก็จะสวยอีกแบบหนึ่งนะครับก็อันนี้ก็จะเป็นชุดเซ็ตเสื้อนะครับที่ทำด้วยฟอนต์นี้นะครับสวยนะครับ โอเค ส่วนฟอนต์ที่ผมอยากจะได้ก็คือเป็น forward dimming นะครับ เป็น2เหรียญนะครับ ซึ่งที่จริงผมก็จะสมัครเป็นรายปีเลยนะครับ เพราะว่าจะมีราคาถูก หรือเพื่อนๆอยากจะสมัครเป็นรายเดือน หรือซื้อเป็นอันก็ได้นะครับ แต่รายปีก็อยู่ประมาณที่47เหรียญนะครับต่อปีนะครับ ส่วนต่อเดือนก็อยู่ประมาณที่4กว่าบาทนะครับ4เหรียญนะครับเดี๋ยวพอเราอยากได้เราก็กดที่ตรงตะกร้าเลยนะครับตรงสีเขียวนะครับแอดนะครับกดเข้าไปเลยนะครับพอมาถึงหน้านี้นะครับก็ผมก็จะกดตรงตัวฟรีเดย์ฟรี30วันนะครับตรงสีม่วงด้านล่างเรากดเข้าไปเลยนะครับพอถึงตรงนี้นะครับก็จะมีรายเดือนหรือรายปีนะครับรายปีก็จะอยู่ที่47
เหรียญนะครับส่วนรายเดือนอยู่ที่ 8.99 ต่อเดือนนะครับแล้วก็ฟรี30 วันนะครับให้เราใครจะกดทดลองใช้หรือสามารถยกเลิกได้ตลอดเวลานะครับเราก็กดทดลองใช้30 วันเลยนะครับผมก็จะเลือกเป็นรายเดือนนะครับตรงนี้ก็จะเป็นชื่อนามสกุลประเทศปกตินะครับแล้วก็กดคลิกฟรี30 วันได้เลยนะครับพอถึงตรงนี้นะครับเขาก็จะมาที่ตัว payment นะครับเราก็ใส่หมายเลขบัตรเรานะครับซึ่งตรงนี้ก็จะใช้เป็นส่วนของตัววีซ่าได้เลยนะครับมีเลขบัตรวันหมดอายุแล้วก็รหัส3 ตัวท้ายของ CVC นะครับพอเรากดเข้าไปก็กดตกลงตามปกติเลยนะครับพอถึงตรงนี้นะครับก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราสามารถซื้อฟอนต์ต่างๆได้เลยนะครับก็เรียบร้อยแล้วนะครับกับการซื้อฟอนต์สวยๆใน Creative Fabrica นะครับส่วนเราดาวน์โหลดมาแล้วก็ไปใส่ใน Canva นะครับเดี๋ยวเราจะมาบอกกันอีกทีนึงนะครับวิธีดาวน์โหลดไปใส่ตัวของ Canva เพื่อใช้ฟอนต์ตกแต่งฟอนต์ต่างๆนะครับก็วันนี้ก็ประมาณเท่านี้นะครับบ๊ายบาย